หมดแล้วนะครับดูบรรยากาศนะครับสี่แยกชุมพลบุรีนะครับพื้นที่ข้าวกขนะครับผมหลายหมื่นไร่นะครับเนี่ยหมดแล้วนะครับฝั่งนี้เหลือนิดเดียวครับแต่ฝั่งนี้ก็น่าจะไม่รอดเหมือนกันนะครับน้ำเยอะมากครับปีนี้ข้าวกำลังออกรวงนะครับอีกไม่เกิน20วันก็ได้เกี่ยวแล้วนะครับตอนนี้หมดแล้วนะครับไม่มีเหลือนะครับนี่แหละครับทุกของชาวนานะครับตรงนี้ไม่ค่อยหนักนะครับมันจะหนักฝั่งลำน้ำมูลนะครับแต่ดูน้ำนะครับขนาดไม่หนักนะครับน้ำมูลไหลแรงมากนะครับนี่นะครับผมชีวิตชาวนาไทยนะครับหมดแล้วนะครับรออย่างเดียวครับภัยน้ำท่วมนะครับไม่มีเหลือครับเกลี้ยงตับตอนแรกว่าฝั่งนี้จะไม่ท่วมนะครับตอนนี้เริ่มแล้วครับเริ่มท่วมแล้วนะครับน้ำเยอะมากนะครับปีนี้